ครับเปิดแล้วครับอาจารย์ครับมาแล้วเนาะเจริญธรรมยามค่ำคืนสาธุกลับมาพบกันเช่นเคยเช็คสัญญาณภาพสัญญาณเสียงก่อนนะพูดคุยกันชุ่มฉ่ำเลยครับช่วงนี้พระอาจารย์โอเคไม่พระอาจารย์ครับพระอาจารย์นะครับวันนี้อยากให้พระอาจารย์พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับชีวิตครับพระอาจารย์ว่าชีวิตเนี่ยมันคืออะไรครับ และเราควรจะจัดการกับชีวิตยังไงดีครับพระอาจารย์ชีวิตครับชีวิตก็คือการดำเนินไปนะคนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ต้องดำเนินชีวิตไปครับด้วยอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยแล้วแต่สัญญาแล้วแต่สภาพแวดล้อมแล้วแต่สังคมของคนการดำเนินชีวิตของแต่ละคนก็ดำเนินไปเราจำเป็นที่จะต้องเข้าใจความหมายของชีวิตไหมครับอาจารย์ไม่จำเป็น ครับบางอย่างคือเราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่างสิ่งที่เราควรรู้คือสิ่งที่จะเกื้อกูลประโยชน์ต่อตัวเองครับคือเราจะเรียนรู้ในการดำเนินไปยังไงโดยเฉพาะเรื่องที่มันเป็นประโยชน์เกี่ยวกับตัวเองโดยตรงครับอาหารพวกเราก็เรียนรู้เรื่องอาหาร เรื่องถิ่นที่อยู่อาศัยเรื่องการพูดคุยอันนี้มันเป็นสัญชาตญาณในการดำเนินชีวิตอยู่แล้วสังคมแต่บางอย่างเราสงสัยเรื่องที่มันสุดวิสัยอย่างเงี้ยมันที่มันไม่เกิดประโยชน์กับเราเลยนะครับคือมันจะเป็นต้องรู้ทุกอย่างครับแต่ให้รู้สึกตัวเองให้รู้สึกตัวเองแล้วก็รู้ว่าอะไรเกี่ยวข้องกับเราพอเราไม่รู้พอเราไม่ได้ศึกษาเราก็เลยไม่รู้เลยว่าเราจะต้องเผชิญกับอะไรบ้างครับคนที่เติบโตขึ้นมาบนโลกเนี้ยพอได้มาเผชิญกับโลกจริงๆก็ทุกข์นะมารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งเนี่ยเราไม่ได้คิดว่าเราโตมาแล้วแบบชีวิตมันจะเป็นอย่างนี้พอเรามารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งมันร่างกายวัยมันเสื่อมสภาพแล้วมันไม่เหมือนตอนที่เรายังเป็นวัยรุ่นอยู่ครับเมื่อระลึกขึ้นมาได้ปุ๊บบางทีมันก็สายเกินไประลึกขึ้นมาได้ปุ๊บเราไม่รู้เลยเหรอว่าเราจะต้องมาเผชิญกับอะไรการเรียนรู้การศึกษาในวิถีการดำเนินชีวิตเนี่ยถ้าเรารู้จักตัวเองนะครับมันจะเรียนรู้ได้ดีและชัดถ้าเราเรียนรู้ตัวเองเรียนรู้สิ่งที่มาเกี่ยวข้องสัมผัสสัมพันธ์กับตัวเองแต่บางทีเราสงสัยสิ่งที่มันไม่เป็นประโยชน์กับตัวเราครับอย่างเช่นโลกนี้โลกหน้าครับมันก็น่าสงสัยเพราะเราไม่เคยเห็นกันแต่ท่านว่ารู้ไปถ้าเรามีความเอาใจใส่ในปัจจุบันที่ดีเหตุกับผลมันก็เชื่อมโยงกันเลยถ้าเราทำอันนี้ดีแล้วเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วแต่ที่มันมีความกลัวที่มันมีความกังวลอยู่เพราะไม่แน่ใจว่าเราจะไปเผชิญกับอะไรถ้าเราทำวันนี้ดีแล้วก็ไม่ต้องกลัววันพรุ่งนี้แต่ในแง่ของความสงสัยเนี่ยมันก็หยุดที่จะสงสัยไม่ได้มันมีจริงๆไหมเรื่องอดีตเรื่องอนาคตเรื่องภพอื่นภพนี้ความสงสัยเนี่ยมันค่อยๆแทรกซึมเราไปในทุกๆเรื่องจนกว่าเราจะจับหลักของปัจจุบันได้มีกำลังคือความรู้สึกตัวที่สมบูรณ์ไม่งั้นความสงสัยเรามันจะสเปะสปะไปสเปะสปะไปเรื่องนั้นเรื่องนี้มันจะสับสนจนจับหลักไม่ถูกจนจับหลักไม่ถูกอาจารย์แล้วเทคนิคในการที่จะมาอยู่กับปัจจุบันเนี่ยครับมันต้องทำยังไงครับอาจารย์ก็รู้สึกตัวว่าเรากำลังเผชิญกับอะไรส่วนใหญ่เราไม่ได้สนใจหรอกว่าชีวิตเราจะเผชิญกับอะไรเราต้องมีบทเรียนในชีวิตอย่างเช่นเวลาที่เราหิว
เวลาที่เราหิวมันก็จะมีบทเรียนสอนเราหิวก็ต้องกินหิวบางทีก็พัดพรากจากสิ่งนั้นเป็นที่รัก ครับ แล้วก็ได้เรียนรู้ว่าชีวิตเราต้องเผชิญกับสิ่งเหล่านี้ด้วยเหรอนะความเห็นผิดที่มีต่อกัน ครับ นะพ่อแม่เข้าใจผิดนะเข้าใจพ่อแม่ผิดอย่างเงี้ยนะความรู้ที่มันเห็นเฉพาะมุมของตัวเองเราไม่สามารถเห็นมุมของคนอื่นได้เพราะเราไม่ได้ไปอยู่ในจุดนั้นนะคนที่จะเกื้อกูลประโยชน์ต่อชีวิตผู้อื่นได้คนนั้นมีใจสูงทำประโยชน์ส่วนใหญ่โดยพื้นฐานเนี่ยเราจะมีชีวิตดำเนินไปแค่เอาตัวรอดของตัวเองไปนะแค่เอาตัวรอดเพื่อตัวเองไปนะ ส่วนเป้าหมายของตัวเราเองเนี่ยครับ เราจำเป็นต้องตั้งเป้าหมายยังไงดีอาจารย์ มันขึ้นอยู่กับวิสัยทัศน์หรือมุมมอง ครับ นะบางคนก็มองไปถึงอายุแก่ชราแต่ในความเป็นจริงมันอาจจะไม่ถึงก็ได้แต่ก็มองไว้ ฮะ แล้วแต่วิสัยทัศน์ของแต่ละคน ครับ นะบางคนมองออกไปแล้วก็กลับมาดูที่ปัจจุบัน ครับ นะถ้าเราแบบใช้ชีวิตในปัจจุบันดีแล้ว มันก็แบบสำเร็จ ตรงนี้ไม่ต้องไปรอวันเวลานะ ความในความหมายของคำว่าปัจจุบันนะครับอาจารย์มันจำเป็นต้องมันจะมีอาจจะเป็นวันเป็นชั่วโมงเป็นนาที มันจะเป็นต้องละเอียดขนาดนั้นไหมครับ ก็แล้วแต่คนเข้าถึงอีก ครับ ถ้าเราเข้าถึงในวันนี้เราก็จะมองภาพรวมของวันนี้นะแต่ถ้าคนเข้าถึงในขณะปัจจุบันมันก็ละเอียดกว่าที่จะพูดกัน มันไม่มีวัน ไม่มีคืน ครับ มันเป็นขณะ ส่วนการภาวนาเนี่ย มันก็จะมาน้อมเข้าสู่ปัจจุบันได้อัตโนมัติเลยใช่ไหมครับอาจารย์ เมื่อเราฝึกสติมีกำลังมันก็มาที่ปัจจุบันนี่แหละ ครับ ปัจจุบันคือความรู้สึกตัวมันตอนที่เราตื่นนอน ครับ นะความฝันที่มันเคยโลดแล่นไปมันก็หายไป แล้วก็รู้สึกตัวตื่นขึ้น แบบงงๆนะเมื่อกี้ฝันอะไรไปก็ไม่รู้ นะเพราะฉะนั้นมันกลายเป็นการอยู่ปัจจุบันอ่ะ มันก็ทำให้มันห่างไกลจากความทุกข์ได้ประมาณหนึ่งหรือเปล่าครับอาจารย์ มันก็พาเราออกจากทุกข์นะปัจจุบัน ครับอาจารย์ ปัจจุบันความรู้สึกตัว คือการที่คนเราทุกข์เพราะใจไปติดอยู่ในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ครับ ไปติดอยู่ในเรื่องของอดีตไปติดในเรื่องของอนาคตไปติดอยู่เรื่องของคนอื่น ว่าเขาจะชมว่าเขาจะรักว่าเขาจะนินทา ครับ เมื่อไรก็ตามที่ใจเราไปพัวพันติดอยู่ในสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้มันก็ต้องทุกข์แต่เมื่อเรารู้สึกตัวมากับปัจจุบันเราก็จะเห็นความจริงว่า แม้ว่าเราไม่ต้องไปออกความเห็นให้กับทุกๆสิ่ง ครับ แต่ทุกๆสิ่งนั้นก็ล้วนแล้วต้องหมุนไปตามเรื่องราวในตัวของเขาเอง คือไม่ได้เกี่ยวกับว่าเราจะรู้หรือไม่รู้เราจะแบกหรือไม่แบกนะคือความจริงมันต้องหมุนไป แม้ไม่มีเราโลกก็ต้องหมุนไปอยู่ดีนะทุกคนเพราะว่า เมื่อพ่อกับแม่ไม่อยู่แล้วลูกจะอยู่ยังไงเขาอยู่ได้ ครับ นะอยู่ได้ทุกชีวิตมันมีเส้นทางของเขานะเหมือนเราทำไมทวดไม่อยู่ดูเราบ้างล่ะ ครับ ทำไมท่านเรานั้นต้องรีบจากทำไมเราต้องไหลไปตามเรื่องราวของชีวิตแล้วเราเคยฟังอะไรใครจริงๆบ้างไหมล่ะ ครับ แล้วก็จะเห็นว่าโอ้ทุกชีวิตมันหมุนไปตามสมบัติของตัวเองนะเราเคยเห็นตัวเองตอนอายุ75แล้วเราก็มอบร้านอาหารที่เราแบบรักมากให้ลูก ครับ ลูกชาย วันต่อมาลูกชายขายทิ้ง
ฮะ ด้วยความที่ว่าไม่ได้คือเห็นตั้งแต่เล็กจนโต เออ หน้าเบื่อจะตายสู้เราไปทำอย่างอื่นที่เราชอบดีกว่า ครับ เขาก็ขายสิ่งที่เขาไม่ได้ชอบออก อืม เขาก็ต้องไปดำเนินชีวิตในวิถีของเขา ครับ ความภูมิใจที่เราสร้างขึ้นมาให้กับตัวเอง มันมีเฉพาะตัวเอง ครับ ไม่มีใครสามารถรับรู้ได้กับเรา ทุกอย่างที่เราเป็น อืม นะ เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนปัจจุบันเนี่ยอย่างคำสอนของพระอาจารย์อะเรียนรู้ยอมรับไม่ตัดสินเนี่ยนี่มันคือกลายเป็นปัจจุบันเลยใช่ไหมพระอาจารย์ ก็เรียนรู้ให้ทัน อืม เรียนรู้ในการยอมรับในการกับสิ่งที่เราเผชิญทุกๆอย่าง ครับ มันทำให้เราไม่ต้องมีเรื่องค้างคาในใจ ครับ นะไม่ต้องมีเรื่องค้างในใจ อืม ให้มันชัดภายในใจเรา สรุปให้ชัด ซึ่งจริงๆแล้วยังไงครับอาจารย์ส่วนมากเนี่ย คือคนก็จะย้อนเอาอดีตเนี่ย ขึ้นมาคิดเอามาเทียบเคียงกับปัจจุบันแล้วมันก็เลย อ่าทำให้มันเกิดความไม่ยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ใช่ไหม มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการศึกษา ครับ มันมีแนวโน้มที่จะเป็นเหมือนอย่างเคย อืม แต่มันไม่ใช่แบบเดิม100%ฮะ อาจจะไม่ใช่อย่างนั้นแบบ100%แต่มันก็มีโอกาสเกิดขึ้น ครับ ก็เรียกว่าการศึกษา ทุกๆการศึกษานั่นแหละ ก็ต้องยกเรื่องราวของอดีตขึ้นมาพูดคุยกัน เพื่อให้เกิดกระบวนการศึกษา ครับ ประวัติศาสตร์ คณิตศาสตร์ คนนั้นมีความเห็นว่าอย่างนี้ก็เอาเรื่องของอดีตทั้งหมดแหละมาเรียนกัน มันเป็นเรื่องของการศึกษา การศึกษาเพื่อดำเนินไปในอนาคตนะเพื่อให้เราแบบพัฒนาชีวิตของเรานะแล้วแต่ใครเข้าถึงศาสตร์ไหน ครับ นะคนเข้าถึงศาสตร์หาพื้นที่ก็ไปคำนวณหาพื้นที่ อืม นะคนเข้าถึงศาสตร์ออกแบบ คนเข้าถึงศาสตร์ของภาษาฟิสิกส์ ครับ นะอิเล็กตรอน โปรตอน โปรตอน ครับ แล้วแต่ใครเข้าถึงศาสตร์ไหนนะทุกอย่างมันเป็นหลักมันทุกอย่างเนี่ยมันเป็นการศึกษา ศึกษาให้มาประกอบในชีวิตนะมันมีประโยชน์ในตัวของมัน ครับอาจารย์ ขึ้นอยู่กับความฉลาดในการศึกษาของคน ก็แล้วอย่างนี้เราจะดำเนินชีวิตยังไง ไม่ให้มันทุกข์หรือว่าทุกข์น้อยที่สุดครับอาจารย์ช่วยชี้แนะ ก็ต้องเรียนรู้ให้เห็นตามความจริง ครับอาจารย์ ว่าชีวิตของเราเนี่ย มันประกอบด้วยอะไรบ้างนะความหิวประกอบด้วยความหิวประกอบด้วยเครื่องนุ่งห่มประกอบด้วยสังคม ครับ นะเราก็ต้องเรียนรู้ในการปรับตัว อืม ให้สอดคล้องไป อืม นะอาหารนะทุกวันนี้ก็เปลี่ยนสมัยไปแล้ว เมื่อก่อนไปตลาดไปแต่เดี๋ยวนี้ก็ต้องไปเซเว่น ครับ นะมันเปลี่ยนรูปแบบแล้วก็ปรับตัวเอานะ ฮะ เพราะว่าของแพงแล้วก็หันกลับมาปลูกผักสวนครัวไว้ข้างบ้าน อืม นะเรียนรู้ในการปรับตัว อืม นะการเข้าสังคม การไม่เบียดเบียนสังคม การไม่เบียดเบียนตนเอง ครับ การรู้ว่าในสังคมเนี่ยมันมีปัญหาประเภทไหน เอามาสอนตัวเองปัญหาประเภทนี้มันทำให้สังคมเดือดร้อน ไม่ให้มันเกิดขึ้นกับตัวเอง ครับ นะเรียนรู้ปัญหายาเสพติดก็ดี อืม ปัญหาหลายๆอย่างนะปัญหายาเสพติดปัญหาขโมย อืม นะปัญหาปล้นสิ่งนี้เป็นปัญหาที่ทำให้สังคมเดือดร้อนเบียดเบียนเบียดเบียนสังคมนะเรียนรู้ในการใช้ชีวิตอยู่ในสังคม ครับ เรียนรู้การเป็นอยู่ในบ้าน อืม นะ อาจารย์แล้วเมื่อกี้พูดถึงชีวิตใช่ไหมครับ ก็คือเป็นตัวเราเองเนาะคราวนี้เราจำเป็นที่จะต้องมองโลกไหมครับ ว่า เราควรที่จะต้องเข้าใจโลกไหมครับอาจารย์เพื่อในการดำเนินชีวิตของเรา มันเป็นการเรียนรู้นี่แหละ ครับ นะแต่มันไม่มีคนสอนกันขนาดนั้น ครับอาจารย์ นะพ่อกับแม่ก็ทำงานจนตัวเป็นเกลียว อืม นะหวังว่าจะส่งลูกไปให้ได้รับการศึกษาการเข้าสังคมก็ไปเจอคนเพี้ยนๆบ้าง อ
นะไปเจอคนที่มีปัญหาชีวิต ฮะ ภาระหนี้สินมีปัญหาครอบครัวไปเจอสังคมแปลกๆบางที ครับ นะแต่บางทีก็ไปเจอสังคมที่ดี อืม นะไม่ได้มีคนสอนเราละเอียดลงลึกมาก ครับ ในการเป็นอยู่ร่วมกันนะ อืม สังคมทุกวันนี้ก็เลยต่างคนต่างหมดไปตามเรื่องราวของใครของมัน ครับอย่างการใช้ชีวิตทั่วไปเนี่ย ออกไปเผชิญโลกภายนอกอย่างเงี้ย เราก็อาจจะต้องมีธรรมะอะไรติดตัวไว้บ้าง ในการที่จะไปเจอปัญหาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์ ธรรมะนี่มันก็ขึ้นอยู่กับเราได้มีโอกาสศึกษาหรือเปล่า ครับ ถ้าเรามีโอกาสศึกษาคนนั้นก็เหมือนกับมีเครื่องประดับใจ ครับ นะเหมือนสังวาลเหมือนมงกุฎทองคำเหมือนอาวุธที่มีประดับอยู่ในจิตใจนะถ้าคนที่มีโอกาสศึกษา เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องขจัดทุกข์ภายในใจเรา ครับ นะเราดำเนินไปในโลกนี้นะมีศีลอย่างเงี้ย ครับ ไม่เบียดเบียนคนอื่น ก็คุ้มครองตนเองคุ้มครองผู้อื่น คุ้มครองโลกนะไม่เบียดเบียนตนเอง ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่เบียดเบียนโลกศีล ครับ ก็เหมือนมีเครื่องประดับประจำใจนั่นเอง อืม แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีนะครับ อ่า อืม ทุกคนก็เข้าถึงในธรรมในแต่ละขั้นของตนเอง ครับ นะแต่ถ้าคนที่ศึกษาแล้วก็จะรู้ว่าเราไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมของใครได้เลย ครับ นะเราก็จะเริ่มออกจากสังคม ออกจากสังคมนี่คือเลือกคือเห็นเหตุนะเลือกเห็นเหตุแล้วก็ไปเลือกอยู่ เลือกในการเพาะบ่มอินทรีย์ตัวเองฝึกจิตใจตัวเองดีกว่า ครับ พอมองย้อนกลับมาปุ๊บโอ้โลกนี้เต็มไปด้วยเพลิงแห่งทุกข์จริงๆนะเพลิงแห่งทุกข์แผดเผาจิตใจของสรรพสัตว์ทำให้ต้มตุนหลอกลวงโกหกพกลมฆ่าฟันห้ำหั่นแก่งแย่งนะมันบีบคั้นให้สรรพสัตว์เนี่ยดิ้นรนนะเบียดเบียนกันได้ ครับ พอเราได้ไปสู่ในสถานที่ที่ไม่ต้องไปเบียดเบียนแล้วเนี่ยมันปลอดโปร่งมันโล่งนะแม้ว่าหลงทางอยู่ก็รู้สึกปลอดภัยถ้ามีธรรมะนะครับ แม้ว่าเราจะหลงป่าแต่เราก็รู้สึกแบบปลอดภัยอยู่ภายในใจเราอบอุ่นนะ มันคือถ้าเกิดอย่างผู้คนข้างนอกอย่างเงี้ยครับ คนรอบข้างแล้วกันครับ คือบางทีอ่าธรรมะของพระอาจารย์เนี่ยอย่างไม่ตัดสินอะไรอย่างเงี้ยหรือการอ่า มันบางทีเราเจอคนที่ไม่ชอบอย่างเงี้ยฮะแต่เราก็คิดว่ามันอาจจะมีสิ่งที่ดีๆในตัวเขาอยู่ คราวเนี้ยเราควรจะวางใจยังไงพระอาจารย์ ในการที่จะแบบว่าจะรู้สึกว่ายอมรับ หรือว่าทำให้ตัวเองเนี่ย จิตปกติไม่รู้สึกว่าไปรังเกียจเขาอะไรเงี้ยครับ เราจะชอบหรือไม่ชอบเขาก็ต้องกลับบ้านเขา ครับ เขาก็มีครอบครัวเหมือนกันเขาก็มีคนที่รักเขา ครับ นะทุกคนมีครอบครัวทุกคนมีคนที่เขารักมีพ่อมีแม่นะทุกคนเขาก็ต้องมีที่มาที่ไปของเขา ครับ นะแล้วแต่ใครจะเฉลียวฉลาดในการสร้างกรรมถ้าเกิดว่าเขาไม่รู้จากศีลจากธรรมก็เป็น ครับ เรื่องที่น่าสงสารน่าเห็นใจนะเพราะไม่รู้จักเครื่องคุ้มครองตน ครับคืออย่างนี้ถ้าเกิดเราเข้าใจตรงเนี้ย เราก็คือมาย้อนมาดูตัวเราเองนี่แหละใช่ไหมพระอาจารย์ ใช่แล้ว อืม นะ ก็เหมือนเป็นสิ่งที่มันจะต้องเหมือนฝึกตรงนี้กันต่อไปในการใช้ชีวิตต่อไปด้วยใช่ไหมครับ เรียนรู้เอานะชีวิตตามใดที่เรายังไม่ก็เรียนรู้ไปกับสิ่งที่เราจะต้องเผชิญนั่นเอง ครับ นะเรียนรู้ในการเผชิญ ครับ นะสร้างเหตุของตัวเอง
สร้างเหตุตัวเองให้ดี ครับหรือบางทีมันเกิดมีอะไรคนขับรถปาดหน้าอะไรก็นั่นแหละก็ใช้เทคนิคกลับมาดูลมอะไรใช้เทคนิคอะไรมาช่วยอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ เวลาที่เราขับรถเนี่ยจับพวงมาลัยก็ต้องทำใจไว้แล้ว ทำใช้ไปแล้ว ใช่ ฮะ นะออกจากเหตุก็คือไม่ต้องขับ อ๋อ นะ ครับ เมื่อขับรถก็ต้องทำใจไว้แล้ว ว่ามันจะต้องมาเจออะไรหลายๆรูปแบบ บางคนก็อาจจะรีบไปเข้าห้องน้ำเพื่อที่จะแบบขับซิ่งขนาดนั้นก็ได้ใช่ไหมครับ ใช่แล้วนะบางคนก็เมายาบ้า ก็มีเหมือนกัน อย่าไปประมาทเด็ก ฮะ บางคนก็เมายาบ้าเด็กขับรถ ครับ บางคนก็รีบไปส่งของนะ ฮะ บางคนก็นัดไว้นะ อืม เลี่ยงได้ไหมล่ะ เบี่ยงไม่ได้ ใช่ความจริงของโลกมันเป็นอย่างนั้น ครับ ต้องพาตัวเองออกนะไม่งั้นก็สร้างถนนของตัวเองไว้ขี่รถไปปากซอยกลับบ้านเลยเอาเท่านี้แหละไม่ให้มีใครมา ฮะครับมันก็เนาะต้องไปก็ต้องยอมรับในสิ่งที่มันอาจจะต้องเกิดขึ้น ใช่แล้ว ครับ เรียนรู้ในการเผชิญ ครับ โลก อืม มันเป็นอย่างนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับอาจารย์ผู้คนก็เหมือนกันนะก็จะมีทั้งดีมีทั้งแปลกๆบ้างมีทั้ง คุยรู้เรื่องไม่รู้เรื่องก็มี ครับอืมครับ ในการทำหน้าที่แบบเข้าไปการเฝ้าดูใจตัวเองอะมันมีแบบไหนเป็นแบบที่ฉลาดไหมแบบว่า ก็ต้องสังเกตตัวเองให้ดีนี่แหละนะสังเกตตัวเอง สังเกตพฤติกรรมตัวเองให้ดีนะมันเฝ้าสังเกตดูเรื่อยๆบางทีเราไม่รู้หรอกเราต้องมาสังเกตดูผลของมันเราก็ว่าเราปกติดีนะแต่พ่อกับแม่ก็บอกว่ามันไม่ปกติ ครับ ใช่ไหมมันก็ต้องมาสังเกตดูโดยรวมเหมือนเด็กชอบดูการ์ตูนก็ปกติดีนี่พ่อกับแม่บอกวัยนี้มันต้องทำอะไรช่วยพ่อช่วยแม่ได้บ้างแล้วแหละ ครับ ไม่เอาบางทีมันต้องสังเกตโดยรวมด้วย เรียนรู้เอาบางคนมันเรียนรู้ช้าบางคนเรียนรู้เร็ว ครับ นะ คือเมื่อวานก็จะมีคำถามที่ยังค้างอยู่เลยพระอาจารย์ อือฮึ ขอโอกาสถามพระอาจารย์ต่อเลยนะครับก็มีคำถามเขาถามว่าอยากทราบว่าการเข้าฌานเนี่ย คือมีสติไหมครับ การเข้าฌาน ครับ การเจริญสติเนี่ยมันเป็นฐานของการปฏิบัติ แต่เวลาเข้าฌานเนี่ยมันเหมือนกับ ถ้าสติกล้าเนี่ยมันจะเข้าไม่ได้ ครับอาจารย์ ถ้าสติกล้าจนเกินไปนะเข้าไม่ได้นะ อืม มันพูดยากตัวเนี้ยมันเป็นความพอดีที่มันตวงไม่ได้ด้วย ไม่รู้จะเอาอะไรมาตวงให้นะ อืม แต่ส่วนเรื่องการเรียนรู้เนี่ย เข้าฌานนี่มันก็จะอาจจะยังไม่สามารถที่เรียนรู้อะไรได้ใช่ไหมครับอาจารย์ มันมีพูดถึงเรื่องฌานเนี่ย ครับ นะมันเป็นเรื่องของสภาวะธรรมที่พูดกัน ค่อนข้างพูดกันได้ยาก ครับอาจารย์ นะเพราะมันเป็นตัวของอาการ อืม นะเรื่องของภาษาอีกเรื่องของความเข้าใจของตัวของมันอีก ครับ นะ
แค่เรื่องของสตินี่ก็คุยกัน แค่เรื่องของบุญของบาปนี่ก็คุยกันไปคนละทิศคนละทางเลย ครับ นะ โอ้อย่างนี้งั้นผมถามพระอาจารย์ดีกว่าอย่างคนมาเพิ่งจะภาวนาอย่างเงี้ย อืม เขาก็นั่งสมาธิไปอย่างเงี้ยนะคือ หรือว่าศึกษาธรรมะอย่างเงี้ยเขาจำเป็นที่เขาจะต้องนั่งสมาธิเพื่อให้ถึงฌานใด ๆ หรือเปล่าครับพระอาจารย์ คือเราไม่ต้องไปกำหนดให้มันถึงฌาน ครับ เอาไหมการศึกษาที่จะเกื้อกูลการศึกษาเนี่ย เราจะไปขีดเส้นให้มันอย่างนั้น ครับ เราเรียนรู้ในความรู้สึกตัวเพื่อแก้ไขความฟุ้งซ่านเพื่อไม่ให้ใจเราเนี่ยมันเตลิดไปตามกระแสของความคิด ครับ ให้เราตั้งหลักแบบนี้ ฮะนะโดยอาศัยลมหายใจเป็นเครื่องระลึก ครับอาจารย์ นะแล้วเมื่ออาการมันเกิดขึ้นเนี่ย เราถึงจะเข้าใจนะแต่ถ้าเกิดยังไม่มีอาการเนี่ย มันจะสับสนยิ่งภาวนาเนี่ยยิ่งสับสน ครับ หน้าที่เราคือรู้สึกตัว ให้ใจเราจดจ่ออยู่กับปัจจุบันอยู่กับลมหายใจให้ได้ ให้ตั้งมั่นอยู่กับลมหายใจให้ได้ หน้าที่เรา อะไรเกิดขึ้นก็กลับมาที่ลมตั้ง แล้วก็อดทนอยู่กับลมหายใจให้ได้เนี่ยเป็นการฝึกตั้งหลัก ส่วนชื่อศัพท์เฉพาะเนี่ยเอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมารู้จักกันทีหลังนะให้ใจเรามันสงบลงได้ ครับ นะให้มีเครื่องระลึกอยู่นะ ทำแค่นี้มันก็เพียงพอสำหรับการศึกษา ฮะ ใจที่สงบระงับเนี่ย มันจะเป็นบาดฐานในการเรียนรู้ทุกอย่าง ครับ ถ้าใจไม่สงบระงับเนี่ย มันจะคลาดเคลื่อนไปหมดเลยนะ สงบระงับเนี่ยที่สำคัญเลยก็คือ สงบจากความลังเลสงสัยอะไรความฟุ้งซ่านอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์ ใช่แล้วมันจะเป็นหลักของความตั้งมั่นอยู่ภายใน ครับนะมันจะเป็นฌานแบบหนึ่งแต่มันไม่ใช่ฌานแบบ ต้องเข้า ใช่มันไม่ได้เข้านะมันเป็นการประคองอยู่ รู้อยู่เป็นคองรู้อยู่ในทุกๆลมหายใจเป็นเหมือนการที่เราเห็นลมอย่างเงี้ย เข้าออกอย่างเงี้ยมันก็คือเป็นฌานนะใช่ไหมครับ ก็เป็นการเจริญฌาน เจริญฌานนะครับ คือฝึกอยู่กับตัวเองเนี่ยแหละ ครับ ฌานนี่คือเครื่องอยู่ ครับ นะฌานเป็นเครื่องอยู่นะ มันจะเหมือนกับการว่าเป็นตัวเอาไว้เทียบด้วยในพระอาจารย์ว่าสมมุติว่าเราไปเจอผัสสะข้างนอกมากระทบแล้วทำให้เรามีความโลภมีความโกรธอะไรขึ้นมาเนี่ย มันก็ทำให้เห็นมาตรฐานว่าเราปกติว่าเราเคยอยู่กับฌานนี้ หรือว่าอยู่กับในสภาวะที่มันปลอดโปร่งโดยการอานาปานสติอ่ะพอมีอย่างอื่นเข้ามามันทำให้เห็นเหมือนแบบ เห็นบุคคลภายนอก หรือว่าอาคันตุกะหรือโจรอะไรเงี้ยกำลังเดินเข้าบ้านมันจะเป็นลักษณะประมาณอย่างนั้นไหมครับอาจารย์ ก็จะเห็นชัดขึ้นอาการที่เกิดขึ้นก็เห็นชัดขึ้น เห็นอารมณ์ไม่เคยเห็นก็จะเห็น ไม่เคยเห็นตัวเองร้องเพลงก็จะเห็นตัวเองร้องเพลง ไม่เคยเห็นตัวเองโกรธก็จะเห็นตัวเองโกรธ ครับ มันจะมีอาการมันจะเห็นอาการที่เกิดขึ้นทำให้ผู้รู้มีกำลัง ในการเฝ้าสังเกตเหมือนที่พระอาจารย์บอกบางทีมันเห็นตอนที่มันเริ่มตั้งเขาเลยใช่ไหมครับใช่อย่างเรื่องโกรธเนี่ยถ้าเกิดมันหลุดไปแล้วอันเนี้ยมันก็คือไม่ทันละแต่ถ้าเกิดพอตั้งเขาเนี่ย มันยังพอที่จะแก้ปัญหาได้ใช่ไหมครับมันก็แล้วแต่ขั้นสติละเอียดนะแล้วแต่เราฝึกชำนาญขนาดไหนครับบางคนแค่ขยับเนี่ยก็รู้แล้วว่าทุกข์แค่ขยับนี่ก็ทุกข์แล้วลืมตานี่ก็ทุกข์แล้วยืนนี่ก็ทุกข์แล้วจับลูกบิดประตูก็ทุกข์แล้วมันทุกข์ไปทุกๆขนาดไม่มีคำอธิบายรู้ได้เลยทุกข์จนไม่มีที่ให้อยู่แล้วบนโลกใบนี้
เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้นอ่ะ เราก็อย่างที่พระอาจารย์บอกก็เรียนรู้ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นใช่ไหมครับ ก็เฝ้าสังเกตดู ก็สังเกตแต่ที่สำคัญเลยนี่ก็คือก็ต้องยอมรับให้ได้ใช่ไหมพระอาจารย์ ถ้ามันไม่มีหลักเนี่ยมันก็ไม่เห็นหรอกมันต้องมีหลักก่อน ครับ ต้องมีหลักของการฝึกสติอยู่อย่างสม่ำเสมอ ถึงจะเห็นอาการต่างๆได้ พระอาจารย์มันจะมีในสิ่งที่เราคุ้นชินมาว่ามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นอย่างเงี้ยว่าเราจะต้องไปแก้ไขแก้ปัญหาอะไรเงี้ยพระอาจารย์อย่างสมมติมันมีทุกข์เกิดขึ้นมาเนี่ย เราก็ต้องไปแก้ปัญหามันสิอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเนี่ยก็คือประสบการณ์ผมแหละ พอไปแก้ปุ๊บมันกลายเป็นทุกข์กว่าเดิมมันจริงๆมันเป็นแก้ไม่ได้ใช่ไหมพระอาจารย์ มันก็มีปัญหาที่แก้ได้ ปัญหาที่แก้ไม่ได้ก็มีนะมันก็มีทั้งแก้ได้ทั้งแก้ไม่ได้ ครับ นะ ก็คือคราวนี้มันก็คือเราก็ต้องมาเรียนรู้เองว่าอะไรสิ่งไหนที่มันจะต้องเกิดขึ้น อย่างเช่นอย่างเรื่องความเจ็บ ที่มันจะเป็นธรรมชาติที่มันต้องเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะที่มันจะต้องยอมรับในสิ่งนั้น ส่วนหนึ่งของชีวิตนะต้องเรียนรู้หมดนั่นแหละ ครับ ความหิว ความชราความแก่ เห็นตัวเองในกระจก เห็นตัวเองตาย ความตายต้องเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ครับครับอาจารย์คำถามถัดไปนะครับ น้อมกราบพระอาจารย์ค่ะอยากทราบว่าเราจะนั่งสมาธิกำหนดเวลาวันละประมาณกี่นาทีคะถึงจะเข้าถึงสมาธิได้ค่ะ เรื่องของเวลามันก็ไม่เสมอไป ครับ แต่ถ้าเกิดจะให้ตั้งหลักให้มีกำลังก็อย่างน้อยๆก็ให้ทำสัก5 นาที 10 นาทีก่อน ครับ สำหรับคนที่เบื้องต้นในการฝึกตัวเองอย่าเพิ่งตั้งเยอะเนี่ยมันจะต้าน ครับ คนไม่เคยทำวันนี้จะนั่งสมาธิสัก1 ชั่วโมงได้แค่3 นาทีละหายไปเป็นปีกว่าจะกลับมาตั้งหลักให้ตัวเองได้ ขอให้ลงมือทำไปก่อน ครับ ทำไปก่อนทำไปก่อน ยิ่งมีคนพาทำยิ่งดีทำไปพอมันจับหลักได้ก็จะมีเครื่องระลึกเป็นกำลังของมันภายในมันต้องฝึกฝน ครับ จนชำนาญจนมันรู้เวลาของมันแค่ระลึกมันก็กลับมาเลย ครับ คือเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรามีกำลังของสมาธิคะ แล้วก็จะเห็นว่ามันตั้งมั่นอยู่กับตัวเองได้ดี ต้องสังเกตดูว่าใจมันอยู่กับตัวเองได้ดี ไม่ค่อยทะเลทลายเหมือนเมื่อก่อน จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเองเลยเมื่อก่อนเนี่ยต้องไปหาเพื่อนต้องไปหาคนนั้นคนนี้ แต่พอมาฝึกตัวเองไม่ไปรู้สึกว่าอยู่กับตัวเองก็ได้มีกำลังในการพึ่งพาอาศัยตัวเองมีกำลังรักษาตน เพราะฉะนั้นอย่างย้อนกลับไปที่เขาถามเรื่องระยะเวลาในการภาวนาพระอาจารย์นั่งสมาธิหรือภาวนานานติดต่อกันที่สุดเนี่ยประมาณกี่ชั่วโมงครับ หรือว่าเป็นวันไหมครับ เป็นเดือน เป็นเดือน เดือน2 เดือนนั่นแหละ นี่คือเริ่มต้นจากคือที่พระอาจารย์เล่าให้ฟังนั่งสมาธิครั้งแรกพระอาจารย์นั่งได้ ไม่ถึง5 นาทีด้วยซ้ำ 5 นาที ใช่ พระอาจารย์ทำยังไงครับ ถึงพัฒนาให้มันสามารถ ก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเพื่อเห็นร่องรอย เห็นร่องรอยคือเห็นรอยต่อ ครับ เห็นรอยต่ออย่างเช่นเราอยู่ดีๆมันก็อยากลืมตาก็ลืมตาก็เห็นรอยต่อดูไปใจเราอยู่ดีแล้วอยู่ดีมันก็อยากเอาไปเรื่องนั้นก็เห็นรอยต่อ แล้วก็กลับมาอยู่กับอารมณ์เดียวให้ได้ ฝึกอยู่กับตัวเองให้ได้เห็นรอยต่อก็ฝึกจนมันอยู่กับตัวเองได้ดีรอยต่อนี่มันเหมือนกิเลสไหมพระอาจารย์ ก็คือกำลังมันมีเท่านั้นเรานั่งไปสักพักหนึ่งเอาละรอยต่อ
อีกหน่อยนึงได้ไหมอีกหน่อยนึงก็ได้ อ่าอ่า แล้วก็ทำรอยต่อให้มันเนียนขึ้น ทำไงครับ ก็ฝึกให้มันต่อเนื่องแม้ว่าเราจะลืมตาแล้วก็มีสติดูอยู่ ไม่ให้ใจมันไป อืม การปฏิบัติก็คือการรักษาใจนั่นเอง ครับ สมมุติมีอยู่เรื่องหนึงเลยก็คือแบบไปคิด เรื่องจะไปเที่ยวเงี้ยนั่งสมาธิไป การที่ดูเนียนๆเนี่ย มันก็คือมันต้องยังไงครับอาจารย์ ก็ไปเที่ยวให้มันสุดเลย อืม จะไปเที่ยวที่ไหนล่ะ ฮะสมมติจะไปญี่ปุ่นอย่างเงี้ยครับ คิด ก็ ว่า ดู อยากจะไปญี่ปุ่น ก็ดูว่าจะไปขึ้นเครื่องบินที่ไหนสุวรรณภูมิหรือเปล่า ครับ ไปลงเครื่องที่ไหน โตเกียว ฮะ จองโรงแรมที่ไหน อ่า กินอาหารอะไร ครับ นะไปเจอคนไทยได้ภาษาหรือยังหรือไม่มีภาษา อ่า นะไปกี่วัน ครับ แต่ละวันพักที่ซ้ำกันไหม อืมคือดูไปเลย คือหมายความว่า มันไม่ต้องไปต้านมันใช่ไหมครับอาจารย์ ก็ดูแล้วถ้าเราจะไปเที่ยวจริงๆนะครับ ก็ต้องดูจริงๆเนี่ยครับ ฮะ อืมพอมันเสร็จมันอิ่มตัวก็กลับมาภาวนาเหมือนเดิมอย่างนี้ยครับอาจารย์ ดูเสร็จแล้วมันก็กลับมา มันยังไม่ได้ไปเลย ยังอยู่ที่นอนอยู่เลย แต่มันก็ต้องดูไว้ก่อน ครับ แล้วแต่ว่า มันเกี่ยวข้องกับอะไร ครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยไปหาคนอื่น เพราะทำไมเขาไปเที่ยวกับคนอื่นนะ อืม ก็เขาอยากไป ครับ ก็จบแล้ว อืม ถ้าเขาไม่อยากไปเขาก็ไม่ไปสิ อืม ฮะ ทำไมเขากินส้มตำด้วย ก็เขาอยากกินส้มต อืม ำปากก็ปากเขา ฮะ เราจะไปยุ่งอะไรกับเขาล่ะ เออ เราอยากกินอะไรเราก็หากินเองสิ ครับ นะ อืม มันก็จะเห็นรายละเอียดของความจริง ครับอาจารย์อืม บางทีเราคิดไว้ก่อน บางทีมันไม่ได้เหมือนอย่างที่เราคิด ก็จะเห็นความจริง ครับ เหมือนท่านพ่อลีวัดอโศการาม ครับอาจารย์ ตอนนั้นท่านอยากศึก อ๋อฮะ ท่านก็เลยศึกในสมาธิ โอ้ ก็เลยไปแต่งงานกับคุณครูอะไรสักอย่าง ครับ แต่งงานก็อยู่กันไปมีลูกคนหนึ่ง ฮะ มีลูกคนหนึ่งอยู่ไปก็คุยกันไม่รู้เรื่อง ก็เลยทะเลาะกัน ก็เลยเบื่อ ฮะ ก็เลยว่าหนีไปบวชดีกว่า ครับ แน่นอนตอนนี้ก็บวชอยู่ อืม เราจะออกไปทำไมแล้ว โอ้โห ก็เลยไม่ไป เออ นะ โอ้เป็นอย่างนั้นเลยอาจารย์ แล้วก็ดูโอ้ชีวิตต้องไปทำงานแบบนี้เนาะ เออ ทำงานแบบนี้ทะเลาะกันคุยกันแบบนี้ไม่รู้เรื่อง ลูกอยากจะไปเรียนนั้น ครับ แฟนไม่เข้าใจโอ้ยควบคุมไม่ได้เลยไปบวชดีกว่า แล้วท่านก็เลยลึกขึ้นได้ว่า ตอนนี้เราก็บวช บวชอยู่ ใช่ ก็เลยไม่สึก เออแต่เรื่องนี้ก็คงไม่มาอีกเลยโอ้นี่สุดยอดทำมากเลยแล้วกัน คือบางทีผมก็คิดว่า พอสมมติบวชอยู่ อยากสึกตัด อยากสึกแล้วตัด มันกลายเป็นมันไม่ขาด มันก็แล้วแต่คน ไม่ทุกคน อ๋อเหรอครับ ใช่ อืม แล้วแต่คน แล้วแต่จิตใจ แล้วแต่เส้นทางชีวิตคนด้วยนะ แต่ที่สำคัญเลยก็คือเห็นในสิ่งที่เราคิดหรือว่าสิ่งที่เรามันฟุ้งยังไงก็ให้มันเห็นกันไปเลยใช่ไหมฮะ ก็ทำความรู้จักมัน ก็ความรู้จักนะครับ จะบอกว่าบางทีเห็นมันก็ไม่ได้เป็นเหมือนอย่างที่คิดไง อ๋อค
ครับ บางทีก็คิดดีเลย พอไปอยู่ในโลกจริงๆดีได้ไม่เกินอาทิตย์หนึงแล้วก็เริ่มไม่ดีแล้วนะคิดเอาใครก็คิดได้ ครับ นะแต่การรักษาทนอยู่ในหลักของศีลธรรมเนี่ย ถ้าใจเราไม่มีกำลังของความตั้งมั่นเนี่ยยาก ครับ นะแต่คนจะอยู่ได้เนี่ยคือคนที่เห็นโทษจริงๆนะโทษ เวลาคนมันทุกข์จริงๆนะมันเหมือนสงคราม ครับ ชีวิตทางโลก มันเหมือนกับเราแบบก้าวเข้าสู่สงคราม ทุกย่างก้าวตั้งแต่จับลูกบิดออกจากบ้าน ต้องระมัดระวังทุกย่างก้าวบนรถก็ต้องระมัดระวังทุกเสี้ยววินาที ครับ ไปทำงานก็ต้องระมัดระวังทุกคำพูด ครับ มันจะเป็นพยานในชั้นศาลได้ ลงไปในเซเว่นก็ระมัดระวังอยู่ ถ้าเราไม่มีกำลังอะไรเลย เป็นเครื่องซัพพอร์ตเนี่ย ครับ อยู่ไม่ได้กำลังใจจากครอบครัวกำลังทรัพย์กำลังทุนภาระเมื่อพอไม่มีกำลังมันก็ค่อยๆหมดกำลังลง ครับ อยู่ยากมาก ครับอาจารย์ มันเผชิญหน้าอยู่ท่ามกลางสงคราม ในเพลิงแห่งทุกข์ที่เต็มไปด้วยคนที่เต็มไปด้วย การยื้อแย่งแข่งขันกันนะ เพิ่มนะครับพระอาจารย์ครับ สภาวะความไม่พอใจจะกระเพื่อมขึ้นกลางหน้าอก อาการรู้สึกได้ตัวนั้นอ่ะ มันใช่ไหมครับ คือจิตที่ต้องสังเกต ใช่แล้วจับให้ดี ตัวที่มันดิ้นนั่นแหละ มันจะขยับอยู่ภายในใจเราปุ๊บดูให้ดีทีนี้ ถ้ามันมีตัวนี้อยู่แสดงว่ามันยังไม่พ้นมันยังอาศัยผัสสะยังมีเรายังมีเขาอยู่ ครับ มันก็เลยมีตัวนี้ดิ้นอยู่ เราต้องปฏิบัติจนตัวนี้หาย ครับ ไม่มีเราไม่มีเขา อ๋อฮะ มันต้องยอมรับ ใจที่ยอมรับได้มันก็จะดิ้นแล้วก็ยอมรับได้เร็ว แต่ถ้ายอมรับได้ช้าก็ดิ้นนานหน่อยนี่ความสามารถในการยอมรับความจริงต่างกัน ครับเรื่องขอถามรายละเอียดตรงนี้นิดนึงเกี่ยวกับที่มันอาการที่เกิดขึ้นบางทีก็เกิดขึ้นที่หน้าอกบางทีก็เกิดขึ้น จะเป็นไหมครับว่ามันจะต้องที่หน้าอก มันเป็นความรู้สึก ครับ นะ แต่บางคนส่วนมากที่คำถามเขาส่วนมากจะเกิดขึ้นที่หน้าอกนะ ใช่แล้ว มันกับเป็นฐานของความรู้ ครับ นะ ซึ่งการที่เราเห็นเนี่ย บางทีเรารู้สึกตัว เรารู้สึกทั้งตัวได้เลย คือเราไม่จำเป็นต้องไปเฝ้าดูที่หน้าอกใช่ไหมพระอาจารย์หรือว่ากลับมาที่ฐานจิตที่หน้าอก มันเห็นเอง ครับ สังเกตดูมันก็เห็นเองมันดิ้นอยู่ตรงไหนก็จะเห็นเอง อืมครับคำถามต่อไปครับผมเคยได้รับความสงบอย่างท่วมท้นที่พระอาจารย์เคยพูด2 ครั้ง จะทำใจวางใจอย่างไร ถึงลืมความรู้สึกนั้นได้จะผมติดอยู่ตรงนี้ครับสาธุ เราแค่มาอยู่กับปัจจุบัน ไม่ต้องไปอาลัยอาวรณ์กับสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้น ครับ นะแค่รู้ว่า โอ้มันดีอย่างนั้นเนาะแต่เราก็ต้องมาอยู่กับปัจจุบันไม่ต้องไปอาลัยอาวรณ์ ครับ นะความอาลัยอาวรณ์ก็ทำให้หลงติดอยู่ ครับ ต้องเรียนรู้ในการพักพากจากสิ่งเหล่านั้นด้วย คือความพัดภาคเนี่ยมันยังไงเราก็จะต้องเกิดขึ้นแน่นอนกับเราในตอนที่เราใกล้จะเสียชีวิตใช่ไหมครับอาจารย์ ใช่แล้ว แล้วมันก็เป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาด้วยเหมือนกัน ใช่แล้ว การที่เราจะไม่เสียอะไรเลย ก็คือการที่เราไม่เคยได้ครอบครองอะไรเลย
แค่รู้จักเฉย ครับ ๆเราก็เลยไม่สูญเสียอะไรเลย ครับ ครับคำถามต่อไปครับก่อนหน้ารุ่นเราเขารวยมีครบ พอมารุ่นเราหมดตัวเราลำบาก แต่คิดแก้ผังชีวิตในชาตินี้ชี้แนะด้วยค่ะพระอาจารย์ บวชท่านแล้วถามพระเนาะไม่ใช่สินแสชี้ทางรวยเด้ นะคนที่เขาจะรวยได้เนี่ย ไม่ใช่คนออม แต่เป็นคนที่เขาลงทุน ลงทุนยังไงพระอาจารย์ 100 คูณ 100นะ100 คูณ จัดไป 100แต่ไม่แนะนำนะพูดให้ฟังเฉยๆว่าคนที่เขาจะรวยได้คือนักลงทุน แต่ก็ผิดหวังกันก็เยอะเหมือนกัน ครับ เสาคุณเนี่ย เสาคุมก่อน คำถามต่อไปครับ คนชอบประจบประแจงนี่คือคนประเภทไหนครับ มายา อย่าม ายาสาไทย บางคนก็เป็นนิสัยเขาอย่างนั้นจริงๆนะ แต่คนไม่ชอบก็ไม่ชอบ มันก็เป็นนิสัยก็เป็นอย่างนั้น ก็ไม่เป็นอย่างเงี้ย ครับ มันเหมือนในละครนะบางทีชีวิตของคนเรา มีคนแบบนี้ด้วยเหรอ มีนะ วันนี้ก็ถามว่าผมไม่กล้าเข้าหาครูบาอาจารย์เพราะรู้ตัวเองว่าใจยังหยาบมากครับอย่างนี้ต้องทำยังไงครับอาจารย์ ยังไม่อยากเข้าก็ไม่เข้าอ่ะแล้ว อยากเข้าก็ค่อยเข้า แต่ว่าบางทีเรามาหาครูบาอาจารย์มันก็เหมือนเป็นตัวสะท้อนในใจเราได้ดีเลยใช่ไหมพระอาจารย์ แล้วแต่เงื่อนคน ครับ บางคนเข้าหาครูบาอาจารย์ก็ได้ประโยชน์ เยอะ บางคนเข้าหาครูบาอาจารย์ก็เป็นโทษอีก แล้วแต่คน ครับ ไม่เหมือนกัน เป็นโทษในอย่างปามาสอะไรอย่างเงี้ยในใจที่ปามาสครูบาอาจารย์อะไรอย่างนั้นใช่ไหมครับ ก็เห็นผิดอย่างเงี้ยนะมีความ ครับ เห็นผิดเข้าใจผิด แต่คราวเนี้ยเรื่องปามาสครูบาอาจารย์อะผมว่าหลายๆคนเป็นแม้กระทั่งผมเอง ที่เจอครูบาอาจารย์อะมันจะมีอารมณ์ที่แบบว่าว่าบ้างหรือว่าใจที่แบบว่าใจที่คิดไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย เราก็เป็น ใช่ไหมอาจารย์ ใช่ มันเป็นธรรมชาติของจิตใจเราอะอาจารย์มันคืออะไร มันก็เป็น เราก็เป็น เราก็เลยไม่ค่อยไปหาครูบาอาจารย์เหมือนกัน เออ นะครับฮะ แต่เรามันไม่ใช่แบบเขาเรียกว่า ไม่ใช่แบบปรามาสนะครับ แต่มันไม่ลง อ๋อครับครับ มันไม่ลงใคร ฮะ แต่ไม่ใช่ว่าท่านไม่ดีนะท่านดีนี่แหละ แต่ว่ามันไม่ลง ครับ มันไม่มีคำอธิบายครูบาอาจารย์เนี่ยโอ้เยอะแยะ ครับ นะมันจะมีเรดาร์ที่มันลง เมื่อเราลงใครแล้วก็หมอบเลยซิโรลาบเลย มันจะมีอยู่ภายใน ครับ มันจะเห็นของมันอยู่นะ ครับอาจารย์เผื่อเขามีคำถามเพิ่มเติมอีกหน่อยครับ คำถามจากทางบ้านนะคะถามว่าน้อมกราบอาจารย์เจ้าค่ะทำไมมาทำงานมันมาแค่กายใจมันไม่มาเลย มาทำที่เกาะพีพีมันเห็นแต่ความทุกข์จนไม่อยากอยู่ทั้งโลกแล้วค่ะ ควรจะทำยังไงดีคะ ถ้าไม่มีภาระก็ไม่มีภาระไม่มีอะไรนะ อยากจะบวชก็บวชนะ
คนนี้ถามเรามา3 รอบแล้วล่ะ คุ้นๆเลย ใช่ใช่พี อาจารย์ตะวันครับ ถ้าอย่างผมบวชอยู่มหานิกาย แต่จะขอไปอยู่กับอาจารย์ตะวันจะได้ไหม ถ้าคนละนิกายแต่ว่าศรัทธาเพราะแถวบ้านไม่ค่อยมีวัดธรรมยุทธ์เลย พ่อกับแม่ก็อยากให้ไปบวชวัดแถวบ้าน ผมสงสัยมานานแล้วไม่รู้จะไปถามใครครับ ได้ไม่มีปัญหา ขอให้คุยกันรู้เรื่อง ครับ นะคุยกันรู้เรื่อง คุยตามเหตุผลที่ตรงต่อความจริงฟังกันถ้าสนใจอยากศึกษาได้เลย ไม่มีปัญหา กับพระอาจารย์ค่ะ โยมนั่งสมาธิไปความคิดก็เกิด โยมก็ตามความคิดไปจู่ๆความคิดมันก็หยุดเองคล้ายๆ คน2 คนเดินตามกันมา คนข้างหน้าหยุดกระทันหันแบบนี้ค่ะ โยมเลยนึกในใจว่าอ้าวไม่คิดต่อเหรอกำลังดูอยู่เลยแล้วความคิดก็หยุดลงสักพักก็มาอีกแบบนี้ต้องทำยังไงคะ สติเริ่มมีกำลังมันจะเป็นประมาณนี้กำลังคิดอยู่แล้วก็อ้าวหายไปไหนแล้วนี่สติมันมีกำลังจะเป็นประมาณนี้อารมณ์ละเอียดกว่าความคิด อารมณ์เนี่ยมันจะไม่มีภาษา ความคิดมันยังมีเรื่องราวนะแต่อารมณ์เนี่ยมันจะแบบปิติสุขนะมันจะละเอียดกว่าแต่ถ้ามีกำลังสติเพิ่มมันก็จะขาดเหมือนกันเราจะถ้ามันละเอียดกว่า มันก็สังเกตยากกว่าใช่ไหม ใช่แล้ว แล้วเราจะสังเกต มันอาศัยกันความชอบใจความไม่ชอบใจนี่แหละ อยู่ตรงนี้ ขอโอกาสเจ้าค่ะนั่งแล้วตัวหาย แต่ก็รู้ว่าตัวหาย อาการเบาสบายหนูรู้สึกเขาถามว่าเขาเรียกว่าอะไร ชามันจะชาไปก่อนชาค่อยๆหายไปทีละส่วน2 ส่วน ถ้าหายไปหมดเลยเนี่ยนี่แหละเรียกว่าชา เรียนถามพระอาจารย์เจ้าค่ะทำไมบางทีคนที่น่าสงสาร แต่ทำไมเราไม่รู้สึกสงสารและไม่อยากให้ทานเขา แต่กับบางคนเรากลับรู้สึกว่าอยากให้ทานเขาเจ้าค่ะ ก็เรียกว่ากรรมที่เคยเกื้อกูลกันมาในการก่อนเคยเกื้อกูลกันมาในการก่อน เขาถามเสริมมาว่ามันคืออัตตาหรือเปล่า ไม่บางคนเหมือนกับที่เคยเล่าให้ฟังว่า บางคนเราไปช่วยปลดหนี้ให้เขาก็หาเรื่องเป็นหนี้ได้อีกอยู่ดี มันเป็นความสามารถพิเศษเฉพาะตัวของคนนั้นนะพยายามจะเขียนขึ้นมาแล้วก็พาตัวเองมุดลงไปเหมือนเดิมอย่างเงี้ยบางทีมันเป็นกรรมวิบาก การประกอบสัมมาอาชีพฝืดเคือง การปฏิบัติธรรมช่วยได้ไหมครับ มันเกื้อคือการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันเกื้อกูลสภาพจิตใจให้เราเห็นความจริงเห็นข้อผิดพลาดบางอย่างของเรานะมันก็มีส่วนที่ทำให้เราแก้ไขตัวเองได้นะมีส่วนนะแต่อาจจะไม่ทั้งหมดแบบ100%นะเพราะว่าจุดมุ่งหมายในการบวชในการปฏิบัติ ถ้าเราเข้าใจในการปฏิบัติแล้วเราจะเมื่อเราเห็นความจริงนะเราจะเริ่มไม่อยากที่จะ เข้าไปแข่งขันกับโลกเราจะเห็นว่าโลกนี้แบบ คือมันอยู่ตัว มันไม่มีใครได้อะไร ไม่มีใครเป็นอะไร ไม่มีใครเสียอะไร มันจะเริ่มแบบพอ เมื่อเราประจักษ์ในธรรมนะมันจะเริ่มพอไม่เอาแล้วมันจะเริ่มขี้คายออกมันเลยไม่เหมือนกันเลยในทางโลกทางโลกแค่ประคองตัวเองไปก็พอแล้วมันจะเห็นนะคือมีความสุขในการเป็นอยู่ในแต่ละวันของตัวเองมันก็เลยไม่มีความดิ้นรน
มาก แค่รักษากายวาจาใจของตนให้ดีในแต่ละวัน อ่ะ การที่เราพิจารณาแฟนให้เป็นซากศพและเกิดความเบื่อหน่ายจึงบอกเลิก เสียใจมากแต่ในทางธรรมถือว่าผิดหรือไม่ครับ ในทางธรรมมันก็คือการศึกษาเรื่องความจริงของร่างกาย เมื่อเราเห็นความจริงของร่างกายมันก็ไม่มีความปรารถนายินดีในร่างกายนั้นอ่ะ กราบเรียนถามพระอาจารย์ครับ ความรู้สึกของผมตอนนี้มันมีความรู้สึกวืบอยู่ภายใน ต้องคอยปลอบแต่ความรู้สึกเป็นคำพูด อยากกราบเรียนถามว่าผมควรจะแปลความรู้สึกที่วูดเป็นคำพูดว่าปล่อยไปเฉยๆไหมครับ ใช่รู้เฉยๆก็พอ เฝ้าสังเกตดูแบบกว้างๆรู้สึกตัวแบบกว้างๆนะอย่าไปจ้องมันมาก จะบวชต้องไม่มีหนี้ใช่ไหมครับ ใช่แล้วต้องเคลียร์หนี้ก่อน ไม่งั้นมันจะกังวลใจนะจะกวนใจเรา คนนี้เขาถามว่าพระเจ้ามีจริงไหมครับ ไม่รู้เหมือนกันนะเราก็ไม่เคยเห็น นะ ธรรมกำลังแยกคนเข้าสู่ยุคศรีวิไลย์ใช่ไหมครับพระอาจารย์ทำไม ธรรมะ คือมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วแหละอันนะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว พระอาจารย์ตะวันครับ ถ้าผมไปบังเอิญปามาสพระอริยะเข้า แล้วก็ต้องแก้ยังไงคือไม่มีโอกาสจะไปขอโทษได้ ก็ขอให้ตั้งหลักในใจนี่แหละ จิตสำนึกของเรานะมันเหมือนพระเทวทัตไม่มีโอกาสได้ไปหาพระพุทธเจ้าแล้วก็เลยตั้งจิตสำนึกอยู่ตรงขณะที่ตัวเองกำลังจะถูกธรณีสูบนั่นแหละนะเมื่อเราไม่มีโอกาสมันจวนตัวแล้วมันสุดวิสัยแล้วเราก็เอาจิตสำนึกเราเนี่ยแหละนะขอขมากับท่าน ฝันว่าพระอาจารย์ตะวันให้เส้นผมที่เป็นพระธาตุเจ้าค่ะอยากถามว่าเส้นผมพระอาจารย์เป็นพระธาตุจริงตามที่ฝันที่เห็นใช่ไหมคะ เอาไปเก็บเอาเองแล้วกันเนาะ สอบถามครับอาจารย์ ก่อนหน้าปฏิบัติไปสังเกตคำพูดคำจาของเราและเขาโดยเฉพาะของเราแต่ละคำในการสนทนามันเคลือบไปด้วยอารมณ์และอัตตาล้วนๆคือผมรู้สึกได้ หรือผมคิดไปเอง ซึ่งผมไม่ชอบเลย แต่ไม่รู้จะทำอย่างไร ดีแล้วเมื่อเราเห็นมันบ่อยๆมันก็จะมีความคลายจากความสำคัญตัวไปเองนะเมื่อเราเห็นมันก็โอ้นี่เราสำคัญตัวนี่หว่าแสดงว่าจิตสำนึกมันได้ตื่นขึ้น มันก็จะเริ่มปรับปรุงตัวเองตอนเด็กๆโมโหแม่ใช่ไหมครับแม่บังคับให้ทำนั่นทำนี่โมระลึกขึ้นได้ทำไมเราทำตัวไม่น่ารักกับแม่เลยโอเคครับ พอถึงวันพระทีไรใจของโยมจะชอบบอกเพื่อนว่าวันนี้เป็นวันพระทุกทีเป็นอะไรครับ ก็รู้จากวันพระแล้วถึงบอกถูกเนาะวันนี้วันพระ เรื่องผมขับรถเนี่ยรู้ได้ตอนอยู่สี่แยกครับว่ามันมีป้ายพวงมาลัยมา ครับรถเห็นพวงมาลัยปุ๊บวันพระ ใช่ เป็นความรู้เฉพาะมันเคยเห็นไหมเมื่อก่อนนะมันมีคนหนึ่งคนนี้เขาเคยญาติเขาเคยเอาเยี่ยวเราให้ ทีนี้
เขาก็เลยแล้วเขาก็บ่นนะครับ ให้อะไรก็ไม่ให้เนาะให้เดี่ยวว่างั้น อืม แต่เราไม่ได้ให้เองนะครับ คนที่เขาไปอยู่ด้วยเขาให้อ่ะทีนี้วันนั้นไฟดับ ฮะ ในบ้าน มีอยู่สิ่งเดียวที่มันยังคงสว่างอยู่ โอ้ อัศจรรย์ เออ นะโอ้โหเป็นไปได้ยังไงวะงั้น อืม ไม่น่าเชื่อเลย มันมืดไปหมดเลย แต่ที่ได้มานี่ทำไมคือแบบเห็นทางได้เพราะ เออ เพราะสิ่งนี้ที่ได้มา เขาก็เลยมีศรัทธามาก ครับ นะพอมีศรัทธามากเขาก็เลยกลับไปหาใหม่นะกลับไปหาใหม่ ทีนี้เขาก็เลยไปเล่าให้ฟังว่าที่ได้ไปรอบที่แล้วนะมีวันหนึ่งมันร้อนในตัวเขาเนี่ยมันร้อนเหมือนโดนไฟครอบ ครับ เขานึกอะไรไม่ออก เขาก็เลยเอาปัสสาวะเนี่ย ของเรานะล้าง อืม ก็เลยทำให้เขารู้สึกแบบเย็นลง อืม นะทีนี้เขาได้มีหน้าที่ได้เข้าไปช่วยทำงานในสถานบำบัด ครับ มันมีเรื่องที่น่าแปลกอยู่เรื่องหนึ่งนะคนในนั้นนะเขาไม่มีปฏิทิน แล้วก็ครั้งเดียวหมดเลย อืม ครั้งเดียวไม่มีปฏิทิน แต่พอถึงวันพระทีไรปุ๊บเขาจะแปลงร่างรวมใจกันแปลงร่าง อืม ต่างคนต่างอยู่คนละห้องเขาจะแปลงร่างทุกวันพระ ฮะ เหมือนกับพวกนี้เขาจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มาเป็นเวลา อืม คือช่วงวันพระ อืม นะมาแล้วว้าแล้วทั้งที่เขาไม่มีปฏิทินไม่มีอะไรนะ อ๋อ แล้วห้องมันก็ไม่มีแบบอะไรที่จะรู้ได้เลย เราเลยไม่มีเลย อ่า จะเป็นพร้อ แต่ มกัน แต่เป็นพร้อมกันในช่วงวันพระ อ๋อ คนดูแลเนี่ยรู้เลย คนดูแลเนี่ยเตรียมตัวเลย อ่า อ่าแล้วก็ใครนะที่บอกพอดูปฏิทินปุ๊บวันนี้วันพระเตรียมอุปกรณ์รอเลย อ๋อ ตำรวจวันนี้วันพระเหรอโอเค เตรียมอุปกรณ์รอเลย วันนี้ได้ทำงานแน่ อ่า เขารู้เลย นี่ก็ มันเป็นอย่างนั้นเล่าให้ฟัง อากูก็เหมือนเป็นอากูที่วัดบ่อ ของขึ้นวันพระ ใช่ใช่ พอวันพระปุ๊บเอาแล้ว อืม อืม แถวบ้านก็ร้านเราจะเต็ม เออสังเกตได้เลย แต่แบบคนจะเยอะมากเลย อืม ใช่ใช่ใช่ อืม เมื่อก่อนไม่รู้ เพราะบ้านเราอยู่ในนั้น หลังๆว่าก็ไม่ได้เข้าไปก็เลยรู้เลยอ๋ออืม ช่วงหลังประมาณสักอาทิตย์มา พอดูลมแล้วทำไมร่างกายช่วงขาชอบกระตุก ตอนแรกนึกว่าคิดไปเองตอนหลังเลยลืมตาดูเลยก็เห็นว่ามันกระตุกจริง ๆ เขาเรียกว่าอะไร ควรแก้ไขอย่างไรพอไปต่อไม่ได้ ดูลมทีไรก็ยังกระตุกตลอดขอคำแนะนำด้วยครับ ลองเปลี่ยนอิริยาบถดูลองเดินบ้าง เปลี่ยนอิริยาบถดูให้มันขี้คายหน่อยบางทีกล้ามเนื้อมันกดทับนานๆก็กระตุกเหมือนกันนะ อืม การปฏิบัติแบบอานาปานสติจำเป็นต้องพิจารณากายแบบอสุภะไหมครับ แล้วแต่เงื่อนความติดข้องอยู่ในใจของเราเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยถ้ามีนางฟ้ามาเยี่ยมเยียนเนี่ย มันต้องกำหนดดูตลอด ครับ เมื่อก่อนมันมาในจิตใต้สำนึกเลยนะ อืม นั่งภาวนาปุ๊บเนี่ยมาแล้วปุ๊บก็ต้องไปกำหนดดู ครับ ต้องให้เห็นความจริง มันก็ขี้คายไป แล้วแต่เงื่อนในใจนั่นเอง ผู้ที่เข้าถึงความเป็นพระโสดาบันแล้ว มีโอกาสที่จะพลั้งเผลอไปปรามาสพระสกิทาคามี หรือพระอนาคามีหรือพระอรหันต์ไหมครับ ก็มีโอกาสนะ เพราะยังไม่รู้รอบนะอาจจะเข้าใจผิดนะคือพระโสดาบันนะคือสติยังไม่เต็มรอบ แต่ก็รู้แหละว่าอะไรเป็นประโยชน์รู้ว่าอะไรเป็นโทษ ครับ รู้แหละ แต่บางครั้งก็อาจจะมีเผลอได้ ครับ อาจจะมีเผลอได้บ้าง
กราบพระอาจารย์ครับลิทุกทุกครั้งที่ผมไปกราบพระอาจารย์กับผมอยากคลายความสงสัยปัญหาในใจกับผมจะอธิษฐานขอสติปัญญาในคำสอนของพระอาจารย์รู้สึกว่าเกิดความรู้แจ้งขึ้น และปัญญาความรู้แจ้งออกและสงบเย็นทุกครั้งครับ โอเค ก็คือยังไม่ได้ถามนะอธิษฐานมาก็ก็ก็กระจ่างก่อน อย่างนี้ใช่หรือเปล่าเราเข้าใจถูกไหม น่าจะเป็นอย่างนั้นมันคลายความสงสัยโดยที่ไม่ต้องถาม เวลาที่เราปฏิบัติไปเนี่ย บางทีความสงสัยมันก็ถูกคลี่คลายของมันไปเอง บางทีเราแบบนึกขึ้นมาครูบาอาจารย์ก็พูดตรงนี้พอดีนะคือที่เราสังเกตเห็นนะธรรมะเนี่ยเป็นของที่มีอยู่แล้ว ไม่จำกัดการทุกที่ แต่เมื่อใจเราเนี่ยสัมผัสธรรมะขั้นละเอียดได้เนี่ยธรรมะที่มีอยู่แล้วเนี่ยจะค่อยๆซึมลง มันจะค่อยๆเห็นกัน มันจะรับกันได้นะเมื่อหลักของเราตั้งดีแล้วเนี่ย เราถึงรู้ว่าการปฏิบัติแท้จริงแล้วเนี่ยขอให้ขวนขวายใจให้มีกำลังของอินทรีย์พละให้สมบูรณ์แล้วทำทั้งหมดก็จะปรากฏขึ้น ต่อตัวเองเลย ที่สังเกตเห็นนะไม่ได้ไปหาที่ไหน แค่เราแบบเพาะบ่มไปเรื่อยๆมันก็จะขี้คายไป แจ้งประจักษ์ไป เพราะสัจธรรมมันเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้ว ไม่จำกัดการไม่จำกัดเวลาไม่จำกัดสถานที่แล้วก็อันเดียวกันมันจะลงอันเดียวกันเลยปุ๊บคือความจริงครับหน้าที่เราคือขี้คายใจของเราอย่างเดียวขี้คายฝึกสติอยู่อย่างสม่ำเสมอคลายความลังเลสงสัยไปเรื่อยๆได้ขอเรียนสัก2 คำถามโอเคกราบถามอาจารย์เจ้าค่ะถ้าเราฝันเห็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแสดงว่าท่านมาโปรดเราในฝันใช่ไหมเจ้าค่ะก็เรียกว่าเป็นนิมิตที่ดีเป็นกำลังใจเป็นสังขานุสตินะเป็นกำลังใจไม่ใช่คนจะฝันถึงพระง่ายๆนะครับการได้ฝันถึงพระได้ฝันถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ยใจมันน้อมไปทางนั้นครับใช่อันนี้เขาถามมาว่าน้อมกราบถามพระอาจารย์ค่ะโยมนั่งสมาธิตาม YouTube อ่านหนังสือเมื่อและปฏิบัติวิธีเข้าถึงความว่างวันหนึ่งนั่งสมาธิ5 เวลาต่อวันมีวันหนึ่งนั่งแล้วเกิดเห็นตัวเองจิตออกจากร่างโยมมันก่อนมันจะหลุดออกจากร่างมันหนูไม่เข้าใจมีอาการหมุนวนและทะลุเหมือนหลุดออกจากมิติโยมได้เห็นตัวเองนั่งสมาธิโยมเดินวนตัวเองแล้วตกใจวิ่งเข้าร่างกลับคืนเหตุนี้เกิดมา15 ปีแล้วกลัวมากพอไม่รู้จะเล่าให้ใครฟังไม่นั่งสมาธิอีกเลยพอจะหลับตามันก็เหมือนจะวิ่งออกจากร่างตลอดโยมเลยเลิกทำคิดว่าจิตว่าง15 ปีไม่นั่งสมาธิไปอ่านพระไตรปิฎกแทนอ่านไปอ่านมาพระไตรปิฎกให้นั่งสมาธิก็มานั่งสมาธิแล้วก็ฟังพระอาจารย์เข้าใจมากเพิ่งจะเริ่มนั่งสมาธิตามพระอาจารย์โยมนั่งไปก็กลัวไปกลัวว่ามันออกจากร่างอีกถ้าออกมันจะออกไปไหนคะแล้วก็โยมใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกไม่มีครูอาจารย์สอนจริงจังขอคำแนะนำด้วยค่ะถ้ากลัวก็ไม่ต้องนั่งนะแค่ฝึกรู้สึกตัวไปบางคนก็ไม่ต้องนั่งแค่ฝึกรู้สึกตัวไปอย่างเงี้ยให้รู้ตัวเองไปเห็นไหมหลวงพ่อเทียนขยับตัวมันไม่เหมือนกันถ้าเราแบบมีความกังวลก็ไม่ต้องทำนะเลือกเอาที่รู้สึกโอเคปกติดีการปฏิบัติเนี่ยไม่ต้องพิเศษอะไรนะแค่รู้สึกตัวเนี่ยใช้ได้แล้วรู้สึกตัวรู้ทันอารมณ์ตัวเองรู้ทันความคิดตัวเองเนี่ยถือว่าใช้ได้แล้ว
ไม่ว่า ถ้าฟังธรรมเข้าใจก็เรียนรู้ในการฟังธรรมไป เดินจงกรมไปอย่างเงี้ยไม่ต้องไปนั่งบางคนก็นั่งไม่ได้ มันเตลิดนะ ยังได้อยู่ไหม ฮะ ยังได้อยู่ไหมถามอีกแล้ว ครับได้ น้อมกราบพระอาจารย์ตะวันเจ้าค่ะ และสวัสดีพี่ๆทุกท่าน ขอโอกาสถามหนูเคยนั่งฟังพระอาจารย์ท่านหนึ่งบรรยายธรรมนั่งหลับตาอยู่ ฟังอย่างตั้งใจอยู่ดีๆ เหมือนคนมีมือเอามือมาตีหน้าผากจากนั้นรู้สึกโล่งสว่างสบายใจ แต่ไม่มีใครมาตีจริงๆ ก็เลยตกใจ เป็นคนชอบฟังธรรมมากๆ ถ้าหนูมีบุญอยากไปกราบ และอยากไปปฏิบัติธรรมที่วัดพระอาจารย์ตะวันเจ้าค่ะ อยู่โคราชค่ะ โอเค สาธุอนุโมทนานะ ขอโอกาสครับ ผมเคยฝันเห็นหลวงตามหาบัว ผมถามท่านว่า เมื่อพิจารณาขันธ์ห้าอย่างจริงจังจนเข้าใจ เรื่องของขันธ์แต่ละขันธ์ความรู้นี้เด่นมากสว่างมากความรู้นี้เป็นนิพพานใช่ไหมครับ หลวงตาตอบว่า ถ้าถือความรู้นี้เป็นเราก็ยังไม่บริสุทธิ์ เพราะมีเราเป็นเจ้าของความรู้นั้น ขอความเมตตาพระอาจารย์ช่วยอธิบายด้วยครับ ผู้ที่เชื่อว่าตนรู้นี่แหละคือผู้หลง เอาไปพิจารณาดู จะประมาณนี้ โอเค วันนี้ก็สมควรกับเวลาแล้ว ขอให้เจริญในธรรมโดยทั่วหน้ากันเนาะ จนสามารถก้าวผ่านล่วงพ้นความทุกข์ได้ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญ